รื่องราวของแอตแลนติสทวีปในตำนานที่จมหายไปใต้ท้องทะเลยังคงเป็นปริศนาที่เล่าขานกันมาแม้จะยังไม่มีหลักฐานใดยืนยันการมีอยู่จริงแต่ยังมีอีกดินแดนหนึ่งซึ่งมีหลักฐานชัดเจนว่าเคยเป็นผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์และเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์เมื่อราว 8,000 ปีก่อนจะจมหายไปใต้ทะเลเหนืออย่างถาวรในคลิปนี้อับดุลไททูบจะนำเสนอเรื่องราวของด็อกเกอร์แลนด์ดินแดนโบราณที่เคยเชื่อมต่อเกาะบริเตนใหญ่กับภาคพื้นทวีปยุโรปโดยเฉพาะในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันคือประเทศเนเธอร์แลนด์เยอรมนีและเดนมาร์กก่อนจะถูกคลื่นทะเลกลืนกินในช่วงสิ้นสุดยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายงานวิจัยพบว่ากิงโกบิโลบาหรือใบแปะก๊วยช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นทำให้สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารเต็มที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองซึ่งเป็นสมุนไพรที่ใช้ดูแลสมองในญี่ปุ่นและจีนมาอย่างยาวนานคาริตี้เจแปนกิงโกบิโลบาสารสกัดคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นจึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการดูแลสมองให้แข็งแรงทุกวันเริ่มดูแลสมองของคุณวันนี้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ charity.asia/abdulthaichannel หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับย้อนไปเมื่อประมาณ 10,000 ปีก่อนบริเวณทะเลเหนือระหว่างชายฝั่งตะวันออกของอังกฤษและเนเธอร์แลนด์เคยเป็นผืนดินอันกว้างใหญ่ไพศาลมีขนาดเทียบเท่าพื้นที่ภาคใต้ของไทยรวมกับตอนบนของมาเลเซียพื้นดินแห่งนี้มีชื่อว่าด็อกเกอร์แลนด์ซึ่งปัจจุบันจมอยู่ใต้ทะเลเหนือที่ความลึกประมาณ 20-40 เมตรทว่าใต้พื้นสมุทรที่เงียบสงบยังคงหลงเหลือร่องรอยแห่งอดีตทั้งขวานหินเครื่องมือและกระดูกสัตว์โบราณที่มักติดขึ้นมากับอวนของชาวประมงหรือถูกค้นพบโดยนักโบราณคดีสมัครเล่นแนวคิดเรื่องดินแดนที่จมอยู่ใต้น้ำนี้เคยถูกจินตนาการขึ้นโดยนักเขียนนาม H.G. Wells ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และเริ่มปรากฏเขาลางความเป็นจริงขึ้นในปี 1931 เมื่อเรือประมงลำหนึ่งลากเอาดินพลุจากก้นทะเลขึ้นมาและพบปลายหอกยุคหินฝังอยู่ภายในนับจากนั้นการค้นพบอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งเนเธอร์แลนด์ได้เปิดหน้าต่างสู่โลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ให้เราได้เห็นภาพชีวิตของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่บนดินแดนซึ่งปัจจุบันกลายเป็นท้องทะเลทุกวันนี้พื้นที่ดังกล่าวได้กลายเป็นที่ตั้งของฟาร์มกังหันลมเพื่อผลิตพลังงานเนื่องจากมีระดับน้ำที่ตื้นและกระแสลมแรงแต่เบื้องหลังการพัฒนาทางเทคโนโลยีนี้ทีมนักโบราณคดีกำลังใช้เรดาร์สำรวจใต้น้ำและแกนตะกอนดินเพื่อร่างแผนที่ภูมิประเทศโบราณของด็อกเกอร์แลนด์ขึ้นมาใหม่และไขปริศนาของดินแดนที่เคยอุดมสมบูรณ์แห่งนี้การค้นพบด็อกเกอร์แลนด์เริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ 19 เมื่อชาวประมงในทะเลเหนือลากอวนและพบกับวัตถุที่ไม่คาดคิดเช่นต่อไม้โบราณกระดูกของสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วอย่างแมมมอธและแรดขนยาวรวมถึงก้อนดินพลุที่เรียกว่ามัวล็อกซึ่งเป็นหลักฐานทางธรรมชาติที่บ่งชี้ว่าบริเวณนั้นเคยเป็นแผ่นดินหรือพื้นที่ชุ่มน้ำมาก่อนในยุคนั้นยังไม่มีใครตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้คือกุญแจสำคัญสู่การไขปริศนาของดินแดนที่เชื่อมต่ออังกฤษกับยุโรปซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์และสัตว์ป่านานาชนิดกระทั่งช่วงต้นศตวรรษที่ 20 คลีเมนต์ริดนักธรณีวิทยาชาวอังกฤษได้สังเกตเห็นตอไม้ที่ปรากฏขึ้นตามแนวชายฝั่งในช่วงที่น้ำทะเลลดระดับลงต่ำสุดซึ่งคนท้องถิ่นเรียกว่าป่าโนอาห์ตามความเชื่อเรื่องน้ำท่วมโลกในพระคัมภีร์แต่รีดกลับมองว่าต่อไม้เหล่านี้กับกระดูกสัตว์และดินพลุคือหลักฐานของผืนดินที่จมน้ำซึ่งทอดยาวจากอังกฤษไปถึงฮอลแลนด์และเดนมาร์กในยุคก่อนประวัติศาสตร์จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเกิดขึ้นในปี 1931 เมื่อเรือประมงค้นพบหัวหอกที่ทำจากเขากวางแดงความยาว 22 เซนติเมตรบริเวณสันดอนทรายด็อกเกอร์แบงค์หัวหอกชิ้นนี้มีอายุราว 13,000 ปีและมีร่องรอยการแกะสลักอย่างประณีตซึ่งบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าเป็นฝีมือของมนุษย์ยุคหินการค้นพบนี้ทำให้นักโบราณคดีเกรแฮมคลาร์กตั้งสมมติฐานว่าด็อกเกอร์แลนด์ไม่ได้เป็นเพียงแผ่นดินที่สาบสูญแต่ยังอาจเป็นสะพานที่มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ใช้ในการเดินทางจากภาคพื้นทวีปยุโรปสู่เกาะบริเตนเมื่อกว่า 12,000 ปีก่อนในปี 1998 ไบรโอนี่ โคลส์ศาสตราจารย์ด้านโบราณคดีได้ตั้งชื่อด็อกเกอร์แลนด์อย่างเป็นทางการในบทความทางวิชาการชื่อด็อกเกอร์แลนด์ A Speculative Survey
โคชได้รวบรวมข้อมูลจากสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญและเสนอว่าดินแดนแห่งนี้ไม่ใช่แค่ทางผ่านแต่เป็นที่ราบอันกว้างใหญ่ที่เคยเป็นบ้านของผู้คนนานนับพันปีเต็มไปด้วยป่าไม้แม่น้ำและสรรพชีวิตแต่การปฏิวัติการสำรวจที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อวินเซนต์ แกฟนีย์นักวรรณคดีจากมหาวิทยาลัยแบรดฟอร์ดได้นำข้อมูลจากการสำรวจคลื่นไหวสะเทือนแบบ3มิติจากบริษัทน้ำมันมาประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูงเพื่อสร้างภาพภูมิประเทศโบราณอายุ 12,000 ปีขึ้นมาใหม่ผลลัพธ์ที่ได้คือภาพของหุบเขาแม่น้ำและปากแม่น้ำโบราณที่คมชัดราวกับมองลงมาจากท้องฟ้านอกจากนี้ทีมวิจัยยังได้เก็บตัวอย่างตะกอนจากใต้ทะเลเกือบ100จุดเพื่อให้นักพันธุศาสตร์จากมหาวิทยาลัยวอร์วิกวิเคราะห์ DNA โบราณที่ปะปนอยู่ในดินและพบร่องรอยของพืชกว่า500ชนิดเช่นต้นวินโลโอ๊กและเฟิร์นซึ่งยืนยันว่าด็อกเกอร์แลนด์เคยเป็นป่าเขตอบอุ่นที่อุดมสมบูรณ์และเหมาะสมอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตอย่างไรก็ตามสิ่งที่ยังขาดหายไปคือหลักฐานโดยตรงที่บ่งชี้ถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์จนกระทั่งปี 2019 ทีมของแกฟนีย์ได้ค้นพบค้อนหินเหล็กไฟจากใต้ทะเลซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นแรกที่ยืนยันว่ามนุษย์เคยอาศัยและประดิษฐ์เครื่องมือขึ้นในดินแดนแห่งนี้การค้นพบนี้ได้กลายเป็นแรงผลักดันสำคัญให้นักโบราณคดีเริ่มต้นการค้นหาอย่างจริงจังเพื่อนำเรื่องราวของผู้คนในอดีตกลับคืนสู่แผนที่ประวัติศาสตร์อีกครั้งจากเศษไม้ที่ติดอวนชาวประมงในอดีตได้นำไปสู่การค้นพบดินแดนสาบสูญและเรื่องราวของผู้คนที่เคยอาศัยอยู่ณที่แห่งนั้นเมื่อกว่า 10,000 ปีก่อนท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่ของโลกดินแดนแห่งนี้เคยมีชายหาดทอดยาวแม่น้ำคดเคี้ยวลำธารทะเลสาบและป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิดตั้งแต่แมมมอธสิงโตถ้ำไปจนถึงกวางเรนเดียร์และหมูป่าด็อกเกอร์แลนด์จึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการล่าสัตว์และเก็บของป่าแม้หลักฐานเกี่ยวกับผู้คนจะยังมีจำกัดแต่นักโบราณคดีได้เบาะแสจากพื้นที่ชายฝั่งทะเลเหนือในปัจจุบันซึ่งเคยเป็นขอบของแผ่นดินด็อกเกอร์แลนด์พวกเขาพบว่ามนุษย์ยุคหินที่นี่มีทักษะการใช้ชีวิตที่น่าทึ่งไม่ว่าจะเป็นการสร้างที่พักจากไม้และหนังสัตว์การตั้งชุมชนขนาดเล็กการใช้เครื่องมือจากกระดูกเพื่อล่าสัตว์และจับปลาการควบคุมไฟและการปรับตัวตามฤดูกาลซึ่งบ่งชี้ว่าพวกเขามีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ตลอดทั้งปีนอกจากนี้หลักฐานจากกระดูกมนุษย์บางชิ้นเช่นชิ้นส่วนกะโหลกของมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลที่มีร่องรอยการตัดหลังเสียชีวิตทำให้นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าอาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมมากกว่าเป็นร่องรอยของสัตว์กินซากซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อทางจิตวิญญาณและยังมีการค้นพบเครื่องมือที่ทำจากหินและเขาสัตว์ซึ่งประดับด้วยลวดลายเรขาคณิตแสดงให้เห็นถึงความสามารถเชิงศิลปะที่นอกเหนือไปจากการใช้งานเพียงอย่างเดียวการดำรงอยู่ของด็อกเกอร์แลนด์สิ้นสุดลงพร้อมกับการละลายของธารน้ำแข็งในยุคโฮโลซีนซึ่งเริ่มต้นเมื่อประมาณ 11,700 ปีก่อนปรากฏการณ์ดังกล่าวทำให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกสูงขึ้นถึง120เมตรและเมื่อประมาณ 8,000 ปีก่อนโลกได้อุ่นขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องผืนดินที่เคยเชื่อมบริเตนกับยุโรปค่อยๆถูกแบ่งแยกออกเป็นหมู่เกาะกลายเป็นเกาะเดี่ยวและจมลงใต้ผืนน้ำอย่างสมบูรณ์เมื่อราว 6,000 ปีก่อนเหลือเพียงสันดอนทรายตื้นที่เรียกว่าด็อกเกอร์แบงค์ที่ยังคงปรากฏอยู่ใต้ทะเลเหนือมาจนถึงทุกวันนี้ยิ่งไปกว่านั้นนักโบราณคดียังพบหลักฐานของภัยพิบัติสึนามิครั้งใหญ่ที่ซัดถล่มชายฝั่งด็อกเกอร์แลนด์เมื่อประมาณ 8,150 ปีก่อนซึ่งอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชุมชนและอาจฆ่าชีวิตประชากรในแถบนั้นไปเป็นจำนวนมากการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันนี้บีบให้มนุษย์ยุคหินต้องอพยพและทิ้งถิ่นฐานเดิมไปยังพื้นที่ที่สูงกว่าซึ่งก็คือดินแดนของบริเตนและเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์และนักอนุรักษ์อย่างเอมิลี่ รอยเชลินได้กล่าวเตือนว่าชะตากรรมของด็อกเกอร์แลนด์คือบทเรียนจากอดีตที่ตอกย้ำว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่เหนือธรรมชาติและโลกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแต่สิ่งที่น่าขบขันก็คือข้อมูลที่ทำให้เราได้เห็นภาพของด็อกเกอร์แลนด์นั้นส่วนหนึ่งมาจากกิจกรรมการสำรวจเพื่อหาแหล่งน้ำมันและก๊าซซึ่งเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่เร่งให้เกิดภาวะโลกร้อนและระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นในปัจจุบัน
วันนี้โลกของเรากำลังเผชิญกับชะตากรรมที่คล้ายคลึงกันผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าภายในปี 2100 ระดับน้ำทะเลอาจสูงขึ้นจนกลืนกินพื้นที่ชายฝั่งซึ่งเป็นบ้านของผู้คนราว 190 ล้านคนทั่วโลกโดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงพื้นที่ลุ่มต่ำอย่างสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์ในอียิปต์เรื่องราวของด็อกเกอร์แลนด์จึงเป็นเครื่องย้ำเตือนจากอดีตที่แสดงให้เห็นถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อย่างชัดเจนแต่ว่าความแตกต่างที่สำคัญในยุคของเรานั้นก็คือมนุษย์เป็นผู้ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยตนเองและผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจรุนแรงไม่ต่างจากภัยพิบัติครั้งใหญ่เมื่อหลายพันปีก่อน